ทางด่วนในที่วิ่งเนี่ยทางด่วนอ่ะทางด่วนในกรุงเทพแล้วทำไมทางด่วนเยอะจังเสียตังค์เนี่ยหมดไปหลายร้อยบ้าชลบุรีก็ไม่มีคนเลยนะทางด่วนกับหมอนั่งไปเขาเก็บตัวอยู่ในบ้านนั่นแหละนะบริษัททำงานตอนทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ที่บ้านไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเป็นเลยถ้าเร็วเดินนานมันจะระเบิดถ้าขับรถเร็วหรือแช่นานๆมันจะพังตอนนี้ไม่เสียตอนนี้ไม่เสียนอนแตกอ่ะ
นี่จะลงแล้วนะบางทีแม่งเร่งนะ ยังไปจางเขาอีก แซงอะไรบางทีมันก็ใกล้ๆแทบแล้วเข้าไปไม่พ้นเลยอะ นิสัยมันไม่ ก็ไฟ ดี เดียวก็ไม่เปิดเนี่ยคันนี้จะออกนะมันยัง นิสัย มั มัน น ยัง ไม่ ต้องไป ดี แซงมันนะแต่ที่จะอยู่หลังมันนะพอแล้วนะไปพัทยาพอแล้วนะไม่ใช่2 วันบอกจะทำไมไม่ไปต่างจังหวัดอีกที่จะตกหัวแม่งเลย เข้าไปในวัดเลยนี่ออกได้นี่ อืม ยังเช้าอยู่ อืม ยังไม่4 โมงออกได้ จะโทรถามมันนี้ว่าส่งได้ไหมวะแม่งปิด แล้วอาที่หน้ามันก็บอกอีกไม่ถึงอาทิตย์หน้าวันที่ 1 วันที่ 2มันก็ถามแล้วนั่งแล้วเบื่อ กิโลกิโล ง่วงนอนดีจังง่วงนอนแต่ไม่กล้านอน ฮัลโหลครับจ้าวันนี้ส่งให้ได้ไหมพอดีพรุ่งนี้ไปหาหมอตาเขาให้ไปทำเลเซอร์ตาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งไม่ได้พอดีพรุ่งนี้ผมต้องไปทำเลเซอร์ตากลัวไปส่งไม่ได้ไปส่งวันนี้ได้ไหมตอนนี้เหรออ๋อปิดแล้วเนี่ยได้โอเคครับสวัสดีครับได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ให้ลูกชายไปส่งให้ครับพอดีไปหาหมอบอกว่าต้องให้มาทำเลเซอร์ได้ครับโอเคครับมันปิดร้านแล้วนี่ปิดบ่าย 2อันนี้2 โมงครึ่งอย่างนี้ก็พรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวให้มันโอนก่อนเดี๋ยวค่อยส่งไปบอกถ้าไม่นั้นก็วันอังคารก็ได้ วันอังคารมันจะมีค่าเท่ากันแล้วก็คือส่งไม่ได้ ให้บอลไปส่งเองแล้วก็ตามมันไปด้วย เช่าวัดเดี๋ยวจอดหน้าบ้านก่อน เข้าวัดก็ได้ ไม่ไปไหนแล้วนี่ ก็เดี๋ยวจะไปโรตัสไม่ใช่ ไปโรตัสเหรอ ซื้อของงั้นก็ไปพระราม 1เลยซื้อเลยซื้อเสร็จ ไป จะได้ก ไป ลับ โรตัสพ บ้าน ระราม 1ซื้อข้าวนะไปเลย เก่าของงี้ เดี๋ยวจะไปแวะตอนเย็น แล้วแต่เอาตอนไหนแล้ว อย่างนี้กลับบ้านก่อนก็ได้แล้วตอนเย็นค่อยไปกินข้าวแล้วค่อย ไปกินข้าวก็ได้วะจอดหน้าบ้านได้ปะ ได้มั้ง ถ้าไม่ได้ก็ไปเข้าวัดกัน จอดหน้าบ้าน 나의 자들끼리 지었지. 그 가지에 저원이 있던가. หรือว่าจะกลับมาทันขายนี่ไม่ทันได้แต่มาปิดร้านเช้าอ่ะ ปิดบ่าย 2 2 โมงก็ปิดแล้วบ้าเปล่าวะ
สายน้ำนี่4 โมงถึง4 โมงยังขายได้เลย ขายน้ำคงกาแฟสงสัยเขาเช่ามันนะ อ๋อมันขายอะไรอ่ะ ขายพวกกิฟต์ช็อปอะมันโอนเมื่อไหร่ก็ไปส่งเมื่อนั้นแล้วกันวันนี้แดงแฟ้นเลยคุณนาย ทั้งผ้าปิดปากก็แดง เนี่ยจ่ายกล้าจ่ายถึงทอสั่งได้เท่าไหร่งานที่ยังไงบอลแล้วอย่าแหก ส่งมอไซค์จอดได้ปะ ได้ไหม ได้ ต้องเข็นหน่อย ยุดยุด จากนี้ก็ได้นะข้างหลังมันก็ได้ โอ้